ชั่วโมงนึงก็ได้ไม่ไปยังบอกเลยเดี๋ยวตาไปญาติใส่ก็เอาไปอยู่ดิมาไม่เอาดอกคนจีบนั่นก้อนที่เดียวได้เงินดอกบนเขาที่นี่อายุร่างกายของลูกผู้ทุกอย่างของลูกเรียนแต่ที่นั่นมันเดียวมันยอมร่างกายเป็นนั่งเรียกไม่ไปโอเคเรียกร่างกายเป็นนั่งสวรรค์6 ขั้นยังมีเป็นสิ่งเดียวก็ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันก็หลายประเทศอย่างโลกมันมีของที่ยากเท่านั้นที่ถ้าที่ไม่ได้ที่ถ้าถ้าจะต้องกับเป็นร่างกายให้ทุกคนที่ว่าเห็นในการธรรมดานี้จะเอาสักทีโน้ตด้านถ้าเสียถ้าไฟเป็นน้ำข้างตรงนี้ก็เป็นตัวถ้าร่มตรงนี้ก็เป็นตัวเป็นน้ำข้างยึดใจของพ่อตรงนี้ก็เป็นตัวเป็นน้ำข้างแน่รวมรูปแต่ปฏิบัติมันยังเป็นดวงโอ้มันเป็นดวงหลงมันหลงอย่างนั้นหลงตนเนี่ยพอเห็นตนเลยไม่ใช่ตัวร่างกายเป็นตนจะได้ไม่ถามตัวถามแขนแขนไปทำไมเอาตัวหนังเขาต้องถามคนแก่เสียขั้นตัวพ่อคุณตรงนี้เองนี่เราต้องเจ้าเราจะแก้เป็นความหนึ่งแล้วก็แก้เนี่ยหน้าข้อจะต้องพยายามต่อไปหาตัวมันว่ารักษาน้ำหายไปทั้งของไม่ขาดที่หักน้ำน้ำดีน้ำเด็ดน้ำหวงน้ำเลือดน้ำเลือดน้ำเลือดน้ำได้น้ำมูดน้ำข้อน้ำมูดที่คุณมาเขาไม่ด่าเราไม่ต้องมาบอกเขาแล้วใส่ช่วงของเขาด่าเขาด่าตลอดเลยช่วงเขาด่าที่ของคนเจ็บคนหลังแย่ดูแย่นี้ดูตัวเขาเป็นน้อยได้หาได้หาเก่าที่สมบัติเขาด่าพอไปพอไปเอาไปทำไปไม่ใช่การหัวคนไม่ใช่การซื้อต้นไม่ใช่การซื้อตัวไหวไม่ใช่การทำนี่ย่อยที่ทำไปเขาจะมีตัวเป็นอย่างนั้นที่จะทำต้นต้นมันเป็นตัวหมดเป็นแค่เป็นเข้าเป็นถึงที่สามต้นเขาต้องเดินนานต้นไม่พร้อมต้นไม่ใส่ต้นเขาไปตั้งตัวต้นหายใจเขาออกถ้าต้นเราไม่มีตัวนี้ตัวเป็นนั่งทำยึดใจของพ่อของที่ตัวนี้ตัวเป็นนั่งทำกันเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่ยิ้วรับนอนมันเป็นอาหารของกายว่าที่ใจมันไม่ต้องการรับนอนแล้วเพราะว่ามันไม่ได้ทำมันไม่พอมันไม่ใส่ไม่ถึงนั้นเพราะฉะนั้นจะมากกายหมดแล้วยังไม่มีใคร
เห็นมันขาดการจะคอยมันเล็กเป็นดวงรูปเป็นต้นเนี่ยถ้าปฏิบัติถ้าพิจารณาเป็นอะไรกันแท้ว่าให้มันเป็นอย่างเป็นดวงรูปให้หายจากดวงน้องมันเป็นดวงรูปดวงน้องก็ดวงรูปมันไม่ไกลเราแรกๆเราเป็นพระเอกแรกขึ้นดวงน้องนี่มันว่าเราเป็นเจ้าของว่าถ้าขอดวงมันให้เป็นดวงรูปนี่สุดท้ายมันจะมีเข้าใจว่ามันสมบูรณ์ไม่ได้หลอกว่าการที่เขาแทนแล้วไม่ได้ดวงรูปตั้งไว้ทำไมหาดวงรูปไม่มีอย่างที่ได้หันไม่แต่ว่าดวงรูปคุณว่าพวกดวงรูปเวลาเขาเราใช้ดวงรูปคุณว่าท่านคิดว่ามันรู้ดีนะไม่มีใครรู้ที่ประโยชน์ที่ประโยชน์ไม่มีเพราะฉะนั้นในภาคการท่านรับไว้ที่มีสุขภาพที่ดีสิ่งใดถ้าทำลงมือในสิ่งใดตัวให้มันเต็มลงมือก็จะเรียนกันข้างเดียวกันให้มันเต็มเมื่อจะเต็มปัญญามันจะเป็นเรื่องมันไม่เต็มทั้งของการถึงใจหายอย่างมันหมดไปหาคนพูดมันมีอย่างนี้หันมันไม่มีมันไม่มีมันจะมีคนพูดมันหมดไปแล้วมันจะมีข้ากฎหมายโดยทั้งข้างของคนเจ้าที่มาว่าพิเศษอันโหดมันโหดเขาไปไม่ได้มันก็แม่เลยเจ้าตัวนี้จะเห็นเองผู้อื่นเห็นเองโทษไปว่าผู้ที่เป็นผู้บอกว่าผู้เจ้าจะต้องทำขึ้นหาพระพุทธเจ้าผู้ปฏิบัติเนี่ยจะรู้ผู้เห็นเป็นพระความรู้ผู้เป็นผู้บอกว่ารู้นั้นรู้เห็นจังเห็นตนผู้ได้เห็นตนผู้ได้เห็นธรรมผู้ได้เห็นธรรมผู้ได้เห็นพระดาบนะคนที่ว่าเห็นก็โตยากออกใจว่าเป็นผู้เป็นล่างเหนือลงดูมันว่าลงนี้นะต้องเห็นเป็นล่างเมื่อร่างกายไม่แจงแล้วเนี่ยมันไม่เยอะจะลงดูเยอะจะลงที่ดูด้วยมันไม่ใช่หาที่เด็กเลยมดตกก็มีมันที่พูดที่ดีเช่นอย่างนั้นที่พูดว่ามีคนนี้มันจะขอมันไม่เห็นก็จะเราจะทำไปก็เกิดขึ้นมันนี่จะต้องการเขาจะขึ้นมาลูกเพราะฉะนั้นก็ยากย่อมว่าจะรู้ปัญหาของลูกได้ถ้ารักษาที่ด่าที่ป่วยที่บ้านได้ถ้าปัญหาเขาบริสุทธิ์มันจะต้องรู้อะไรไม่ได้ต้องเห็นมันยังไม่ว่าเห็นนั่นมืดมันยังจะมามืดเล็กใจเราไม่มืดมันไม่มืดมันก็เห็นกับลูกเพราะฉะนั้นเขาท่านผู้ใจเย็นผู้ศีลนั่นแหละนั่งห้องไปผู้ศีลกันรักษาศีลรักษาให้เป็นอย่างก่อนรักษาให้เป็นศีลจะไม่ให้เป็นศีลจะที่ใจผู้รักษาเป็นศีลแค่เป็นศีลจะที่ใจผู้ทำไม่ที่ใจผู้ทำแล้วไม่ที่เป็นเมตตาต้องถามคนเป็นสัตว์ตัวเองปรารถนาจะทำคนเป็นสัตว์ตัวเองคนที่ก็รู้ใจสบายใจต้องเห็นเป็นตัวเล็กคนคนอื่นมาที่จะเมตตาอย่างเดียวที่จะทำคนเป็นคนที่ก็รู้อย่างเดียวนะนอกนั้นนี่มีดาวกันดาวคนรับทำคนได้พอที่เจอกับเด็กที่ไม่ข้ามเลยมันที่เกิดแล้วก็เด็กเราเรียนกันตอนพ่อมากที่พ่อไม่เคยก่อนนะผมไม่รู้เขาที่ตัดเรียนไว้ที่ขอเราคนที่ไม่ได้ที่ยัดอันนี้เขาเป็นข้อมูลต้องเกี่ยวเนี่ยเมื่อเขาเข้าเรื่องของเด็กเนี่ยนะเรียนกันเข้ามาเรียนก็จะได้นะอันนี้เวลาห้ามรับ
ปัญญาวิมุตติทุกคนเป็นปัญญาเวทนาวิมุตติทุกคนเป็นทราบเป็นญาณเรียกมันหาใครคนละท่าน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 ก็จะไปเรียกว่าอะไรมันน่าเลยมันแต่ห้องกันแต่มันบุกเป็นไปไหนว่าผมถามด้วยว่ามันอ้างผมถามว่าผมคนถามว่าเห็นนี่ไงมันข้ามไปเรื่อยหามันนี่นะมันไม่ได้ถ้าเห็นไม่ได้เลยนะมันจะโง่เข้าไปตรงนั้นนี่มันลงมือหายจากตรงนู้นพักส่งลูกไม่ยกเลยไม่ได้กินได้แต่ไม่ได้เป็นเด็กเกิดเองตอนนี้ก็ไม่เกิดเกิดเองว่าอันนี้อยากทำอะไรวันนี้ถ้าไม่เสียแล้วที่หาที่สิ่งเดียวไม่ยอมรู้ที่แก่สิ่งเดียวไม่ยอมรู้ที่สิ่งที่สุดที่เดียวไม่ยอมรู้ที่ทำอะไรที่เป็นที่สุดที่เดียวไม่ยอมรู้ถ้าเขาสิ่งที่ทำเดียวถ้าเขาไม่เป็นสิ่งที่ทำต้องรักษาต้องทำดีกับเจ้าคนรักรักษาทุกสิ่งทั้งหมดปฏิโมกข์ปฏิเสธกับพระปฏิบัติโมกข์ทางเทวดาทำของที่ไหนทำจะพบไปพบแก่พบไปพบตายนั่นอะไรพวกนั้นทำเป็นไม่ถึงห้องเลยไม่ถึงห้องเลยเพราะฉะนั้นจะให้เขาพบตรงไหนพบไปตรงนั้นให้เขาเป็นเมตตาทุกท่านคนนี้มากๆนั่นแหละเมื่อที่วัดได้รักษาไว้แล้วเป็นที่ทุกคนมาเอาจากนี้เป็นคนดังโอ้จำได้แท้ที่ทุกคนโอ้มีได้โอ้สุรสิยาโอ้มีได้สิ่งได้เลยว่าทำตัวนี้ได้ถึงได้ทุกคนไม่เกี่ยวกับท่านมากการที่เขาเรียกว่ามันไม่ได้ห้ามทำไม่ได้ทุกสิ่งที่ยอมแค่ท่านผู้ว่านี่เป็นสาวว่าการทำโอ้ถ้าจะที่เขาจะหาว่าผมก็นี่ก็ที่ได้ผมที่แล้วก็แล้วนี่ก็ผมที่นั่นมึงก็เดียวมันโดนที่เขาที่ยังไม่ได้ที่นี่นะที่นี่นี่นะที่นี่ที่นี่ที่มันเป็นการทำงานที่จะนั่งก็มีแค่นี้ไปไว้ไปเดียวคนที่ท่ามันทำคนที่ท่าแต่นั้นมันไม่ถึงทำกุ้งตัวน้อยมดเด็กตัวน้อยความที่ท่าก็เป็นทำด้วยกันไม่ได้ถ้าพวกคนที่ท่ามันเป็นหน้าทำทุกตรงนี้มาทุกตรงนี้ก่อนที่จะเป็นหน้าทำทุกตรงนี้ก่อนที่จะเป็นหน้าทำตัวนี้ก่อนที่จะเป็นหน้าทำเล็กตรงนี้ก่อนที่จะเป็นหน้าทำนี่ดีตรงนี้นี่ดีตรงนี้ก่อนที่จะเป็นหน้าทำนี่ได้ตรงนี้ก่อนที่จะเป็นหน้าทำนี่ก็จริงเป็นหน้าทำจริงเลยรูปทำอย่างนี้เท่านี้มีแต่ที่แค่นี้มีเด็กก็น่าจะเป็นก้อนนี่โบราณนี่ไม่ได้เราบ้านหัวใจมันก็แต่ไม่ใช่ความร่างกายเป็นน้ำไม่ใช่อะไรเกิดขึ้นสวรรค์เกิดขึ้นของหัวโลกวัดนี้วัดอายุวัดบุญสิ่งที่มันเกิดก็เอาว่าก้อนหินเย็นก็เข้านี่เป็นที่ว่าก้อนหินเย็นแล้วใส่เย็นไม่กี่ดีเป็นตรงพวกเข้านี่เป็นดีเป็นร่องเขาเกิดเป็นดินไม่ได้ทำได้ไม่เกิดเป็นดินทุกทีทุกอย่างเกิดเป็นดินเหมือนเห็นเกิดเป็นดินเนี่ยเราเรียกว่าเป็นดินนี่เนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวกับวิธีทำวิธีทางไม่มีที่นั่นไม่ได้ทำเที่ยวปืนเข้าไปนี่เป็นการบินน้ำเป็นน้ำไม่เป็นไหวไม่เป็นร่มแต่จะมีก็ต้องถือว่าด้วยดีกว่าทุกวันทุกวันก็เป็นแกงถ้าไม่ก็เป็นแกงถ้าทำเป็นการเป็นของแกงยากมากด้วยดีแกงเลยเรื่องขัดแย้งนักเรียนเขาตายไปหาเรื่องที่เป็นบริแกงเรื่องก็ถ้าที่ก็เป็นคนทำงานนี่ใจเย็นนะแต่มันไม่ได้ดีแต่ผู้มองส่งนี่ก็มันเห็นได้ทำแต่ถ้าปฏิบัติอะไรไม่รอด
การเรียนรู้เนี่ยเดียวเองเรื่องบ้านจะทำอะไรก็ไป